สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรีวิวจาก pdamobis.com วันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟนแฟลกชิพนะครับซีรีส์ Mate รุ่นล่าสุดจากทางค่าย Huawei ก็คือตัว Mate 10 Pro นั่นเองนะครับตอนนี้กำลังฮอตนะฮะร้อนแรงมากๆนะครับเพราะว่าเปิดให้จองให้พรีออเดอร์กันแล้วนะครับแล้วก็พร้อมวางจำหน่ายในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับได้ข่าวว่ากระแสของเขาแรงมากๆนะครับคนไทยให้การตอบรับที่ดีเยี่ยมเลยสำหรับตัว Huawei Mate 10 Pro นะครับวันนี้นะฮะก็นำมาแกะกล่องนะครับ unboxing แล้วก็รีวิวนะครับในส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับวันนี้คงจะไม่มานั่งบอกเล่าของสเปคอะไรต่างๆนานานะครับเดี๋ยวเจาะในเรื่องของฟีเจอร์ที่เป็นจุดขายเลยดีกว่านะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับโอเคตัวที่ได้มาวันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องรีวิวนะฮะอุปกรณ์ภายในกล่องก็อาจจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับก็จะขาดไปบางส่วนนะฮะมาดูกันว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับเปิดมาก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับจะมีเข็มจิ้มเปิดถาดซิมมาให้นะฮะแล้วก็จะมีเคสนะครับเป็นซิลิโคนเคสแบบใสนะฮะแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะทำเป็น2สีนะฮะเป็นดูอัลโทนนะครับเป็นขุ่นกับใสตรงใสก็จะอยู่ที่ตรงตำแหน่งกล้องนั่นเอง USB Type C นะครับสำหรับซิงค์แล้วก็ชาร์จไฟนะครับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะตัวนี้จะเป็นรองรับเทคโนโลยีซูเปอร์ชาร์จของทางค่าย Huawei เขาด้วยนะครับก็จะให้แรงดันเอาต์พุตนะฮะ3ระดับนะครับจะมี2แอมป์5แอมป์ 4.5 แอมป์นะครับขึ้นอยู่กับการจ่ายไฟนะฮะสุดท้ายก็จะเป็นหูฟังนะครับแบบอินเอียร์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีในกล่องเนี่ยมันต้องมีตัวแปลง Type C นะครับ Type C to 3.5 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าเขาอันนี้ไม่ได้มีนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องรีวิวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวหัวคอนเนคเตอร์ก็จะเป็น Type C นะฮะเพราะว่าตัว Mate 10 Pro เนี่ยจะตัดช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรออกไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบว่าไม่ต้องแปลงนะฮะเป็นหูฟัง Smart Talk ที่ไม่ต้องแปลงเสียบใช้งานได้เลยนะครับแต่ถ้าเราจะใช้หูฟังภายนอกนะครับก็ต้องใช้ตัวแปลงนะครับแต่ว่ามันมีมาให้ในกล่องแหละแต่ว่าอันนี้คือไม่มีนะครับสิ่งที่ขาดไปก็คือพวกคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบรับประกันนะครับแล้วก็ตัวแปลง Type C to 3.5 มิลลิเมตรนะครับโอเคครับอุปกรณ์ภายในกล่องจะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเวลาที่เครื่องวางจำหน่ายจริงนะครับก็คงจะเห็นความแตกต่างนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมขอแกะฟิล์มออกแล้วกันนะฮะพูดถึงในเรื่องของดีไซน์วัสดุนะครับตัววัสดุนี่หรูหราพรีเมียมมากนะฮะเป็นกระจกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็มาพร้อมกับความอินเทนคือหน้าจอแบบ Full View Display นะครับอัตราส่วน 18:9 นะฮะจะเห็นว่าแม้ว่าจะมีขนาดหน้าจอถึง 6 นิ้วเนี่ยแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยดูไม่ใหญ่นะก็จะออกทรงแบบยาวๆนิดนึงนะจับถนัดมือดีนะครับด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยคือมันเป็นแบบsystematic design นะคือเน้นความสมมาตรนะครับทั้งด้านบนด้านล่างนะรวมถึงด้านหลังนะครับเรามาดูกันต่อที่ด้านหลังนะฮะจะเห็นว่าการจัดวางตำแหน่งของกล้องนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นเลเซอร์โฟกัสแล้วก็รวมไปถึงแฟลชนะเห็นว่าการจัดวางของเขาเนี่ยนะครับมันจะมีความสมมาตรนะมันดูสวยนะครับมองปุ๊บก็รู้ปั๊บว่านี่คือตระกูลเมทแน่นอนนะฮะและจะเห็นว่าตรงนี้นะครับตรงกล้องเนี่ยจะมีการคาดนะจะเป็น Signature Stripe นะครับก็คือเป็นแถบสีนั่นเองนะฮะดูแบบหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับมันทำให้แบบมันมีมิติขึ้นนะครับมันมีความพรีเมียมขึ้นนะครับไอตัวแถบคาดตัวตรงนี้นะครับตัวกระจกเนี่ยเขาผลิตนะครับด้วยกระบวนการเทคโนโลยีขั้นสูงนะฮะใช้ความร้อนสูงถึง700องศาครับมันจะมีการใส่ชั้นเลเยอร์ของสีอะไรพวกนี้มันจะทำได้ลำบากนะครับกว่าจะออกมาเป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับตรงนี้มันเลยส่งผลให้ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความหรูหราพรีเมียมครับจากกระจกนะฮะกระจกโค้ง 2.5D นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับประสานด้วยกรอบเฟรมที่เป็นโลหะนะฮะแบบนี้นะครับก็จะดูหรูหรานะจับได้ถนัดมือดีนะฮะเดี๋ยวผมจะเทียบกับตัว P10 Plus ของผมนะครับจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดใกล้เคียงกันมากๆแทบจะเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าจอของ Mate 10 Pro เนี่ยจะใหญ่กว่านะฮะเพราะว่าอัตราส่วนที่เป็น 18:9 นั่นเองนะฮะอันนี้คือดีไซน์ที่
มันลงตัวในเรื่องของการพกพาการจับถือใช้งานนะครับมันจะเข้ากับสรีระของฝ่ามือนะครับการออกแบบของเขานะฮะวัสดุดีงานประกอบแข็งแรงเรียบร้อยนะฮะหรูหราพรีเมียมนะครับทั้งนี้นะฮะผมตามที่บอกไปว่าจะไม่พูดคุยในเรื่องของตัวสเปคนะครับไม่มานั่งเล่าบอกในเรื่องของสเปคนะครับเดี๋ยวมาเจาะในส่วนที่เป็นไฮไลท์จริงๆเลยก็แล้วกันนะครับสิ่งที่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือตัว Mate 10 Pro นะครับรองรับฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะในมาตรฐาน IP67 นะฮะก็คืออยู่ในน้ำลึก1 เมตรได้เป็นเวลาไม่เกิน30 นาทีนะฮะโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้มาพูดถึงจุดขายนะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของตัว AI นะครับหรือว่าปัญญาประดิษฐ์นั่นเองตามที่เรารู้กันนะครับคือทาง Huawei เนี่ยเขาเปิดตัวชิปเซตล่าสุดนะฮะก็คือ Kirin 970 นะครับตัวนี้มันจะมี NPU นะหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยที่เป็น AI นะครับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยใส่เข้ามาในตัวชิปเซตด้วยนะครับทำให้มันมีความฉลาดนะครับมันมีการเรียนรู้นะครับ Machine Learning นะครับในการใช้งานของผู้ใช้นะครับมันสามารถที่จะส่งผลนะครับในแง่ของ performance นะครับคือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยจะยังคงความเร็วอยู่แม้ว่าจะผ่านการใช้งานไปถึง18 เดือนแล้วก็ตามนะครับอย่างที่รู้กันคือระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า Windows PC อะไรพวกนี้มันจะช้าลงเมื่อใช้งานไปสักพักนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหามาจากแคชนะครับมาจากไฟล์ขยะหรือว่าเซอร์วิสนะครับการทำงานอะไรอยู่เบื้องหลังอะไรพวกนี้มันมีผลหมดนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมี AI มันก็เลยจะเข้ามาจัดการตรงนี้ให้เรานะครับพูดง่ายๆว่าใช้งานไป18 เดือนตัวเครื่องก็ยังเร็วนะครับยังคงให้ performance ที่ดีเหมือนที่เราซื้อมาวันแรกเลยนะฮะแล้วก็มันส่งผลนะครับในแง่ของการใช้งานโดยรวมนะครับทั้งการประหยัดแบตเตอรี่นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการประมวลผลกล้องด้วยนะครับมันก็จะ AI เนี่ยมันจะเข้ามาดูในทุกส่วนเลยนะฮะอันนี้ก็คือว่าเป็นจุดขายอย่างหนึ่งจุดขายแรกของตัว Huawei Mate 10 Pro นะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆแล้วกันนะก็คือเทคโนโลยี AI นะครับที่เป็นไฮไลท์ของตัว Huawei Mate 10 Pro นะครับคราวนี้มาต่อที่กล้องนะฮะตัวกล้องก็จะมาพร้อมกับแบรนด์นะฮะเลนส์ไลกานะครับที่ร่วมมือกันนะครับกับค่ายไลกานั่นเองเหมือนเดิมครับตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ Semilac H นะครับแต่ว่าฮาร์ดแวร์นี่ดีขึ้นนะฮะจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี้ยกล้องเนี่ยของเขาไม่ได้เป็นแบบเป็นอยู่ในพาเนลเดียวกันอีกแล้วนะครับแต่ว่ามันจะแยกกันนะฮะคล้ายๆกับสไตล์ของP series แต่ว่าตัวนี้มันจะจัดวางอยู่ในแนวตั้งแทนนะครับเลนส์ตัวนี้มีจุดเด่นตรงที่มาพร้อมกับค่ารูรับแสงกว้างถึง 1.6 นะฮะ f 1.6 ซึ่งในตลาดตอนนี้มีไม่กี่แบรนด์นะครับที่มาพร้อมกับค่ารูรับแสงกว้างๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีระบบการสั่น OIS ด้วยส่วนความละเอียดยังเท่าเดิมนะก็คือ1ตัวเลนส์ที่เป็นจับภาพสีเนี่ยจะให้ความละเอียดมาที่12 ล้านพิกเซลนะครับส่วนที่เป็นโมโนโครมหรือว่าขาวดำเนี่ยจะอยู่ที่20 ล้านพิกเซลนะฮะแล้วก็ตามที่บอกไปคือเขาให้ค่า f กว้างมาเท่ากันเลยทั้ง2เลนเลยที่ f 1.6 นะครับนอกจากนี้นะฮะในเรื่องของระบบโฟกัสเนี่ยก็จะมีถึง4แบบเลยนะครับก็คือ PDAF CAF หรือว่า Continuous Auto Focus นั่นเองนะครับแล้วก็มีเลเซอร์แล้วก็มี Deep Auto Focus ด้วยนะฮะสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบมากๆคือในเรื่องของ AI นะครับที่การประมวลผลตัวนี้มันจะมีแบบคล้ายๆแบบเป็นซีนโหมดนะฮะที่ฉลาดนะครับไม่ใช่แบบในกล้องถ่ายพวกกล้อง compact นะครับหรือว่ากล้อง DSLR อะไรพวกนี้มันก็จะมีซีนโหมดเหมือนกันนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้มันฉลาดกว่านั้นนะฮะมันจะเรียนรู้นะครับคือมันจะช่วยปรับค่าแสงสีต่างๆอัตโนมัตินะครับแล้วมาประมวลผลนะให้มันมีความสวยงามขึ้นสมจริงขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะมันมี13 Object แล้วก็ซีนนะครับที่เลือกให้ใช้งานนะครับต่อไปอาจจะมากขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพถ่ายตัวอย่างสักเล็กน้อยนะฮะตัวอินเทอร์เฟซกล้องก็จะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยถ้าคนใช้งานค่าย Huawei มาก็จะคุ้นเคยกันดีนะครับมีโหมดการถ่ายรูปต่างๆมาให้เยอะแยะมากมายนะครับมีโหมดขาวดำโหมดโปรอะไรพวกนี้นะฮะเหมือนเดิมนะครับการตั้งค่าก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะใช้งานก็ใช้การสไลด์แท็บแบบนี้นะเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากสำหรับคนที่ใช้งานค่าย Huawei มาก่อนนะครับมาดูคุณภาพรูปกันดีกว่านะด้วย f นะครับ 1.6 อันนี้คือถ่ายกลางคืนนะฮะในสภาพแสงปกตินะครับก็จะเห็นว่ามันยังเก็บดีเทลได้ดีนะฮะให้ความสมจริงนะครับอันนี้คือเป็นโหมดอาหารนะฮะเวลาที่เราถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่เป็นดอกไม้นะครับจะเห็นนะครับด้านล่างที่นิ้วผมนะฮะมันจะขึ้นเป็นรูปดอกไม้นะครับอันนี้คือตัวกล้องเนี่ยมันจะเรียนรู้นะฮะตัว AI มันจะเข้ามาประมวลผลให้ว่าอันนี้คือดอกไม้นะต้องถ่ายใช้ระบบโฟกัสแบบไหนสภาพแสงแบบไหนอะไรพวกนี้นะครับถ้าเราออกปุ๊บนะครับมันก็จะหายไปนะถ้าเป็นอย่างอื่นผมเอาอย่างอื่นขึ้นมาถ่ายแทนนะฮะถ้ามันไม่มีอยู่ในอ็อบเจกต์ของมันเนี่ยมันก็จะเป็นออโต้ปกตินะครับแบบนี้นะฮะถ้าเป็นอาหารเอาจานอาหารมาวางนะครับมันก็จะขึ้นนะฮะโหมดมันจะเป็นอาหารเห็นไหมดูตรงนี้ครับดูด้านล่างที่นิ้วโป้งผมนะฮะมันก็จะเป็นรูปดอกไม้ขึ้นมานะฮะคือมันก็เหมือนซีนโหมดในกล้องทั่วๆไปแต่ว่ามันฉลาดกว่านั้นครับมันจะประมวลให้หมดเลยว่าสภาพแสงแบบนี้อะไรแบบนี้นะฮะควรจัดยังไงใช้ความสว่างอะไรพวกนี้นะฮะไว้บนบาลานอะไรเนี่ยมันจะคำนวณให้หมดนะครับหรือว่าเราไปถ่ายเด็กนะถ่ายพวกสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้คืออย่างหมาแมวเนี่ยมันจะไม่อยู่นิ่งใช่ไหมครับมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยหันหน้าไปหันหน้ามาไอตัว AI เนี่ยมันจะประมวลผลก็คือมันจะอาจจะใช้สปีดชัตเตอร์ที่เร็วขึ้นหรือว่าจะใช้เขาเรียกว่า burst mode นะคือถ่ายรัวแล้วก็มาเลือกรูปที่ดีที่สุดในภายหลังอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือความฉลาดของ AI นะฮะโอเคครับคือมันไม่ได้ออโต้ไม่ได้แบบดีเทคซีนอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นความฉลาดนะครับก็คือตัวปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกล้องหน้านะครับนี่มันก็จะมีโหมด perfect selfie ด้วยนะครับเดี๋ยวอธิบายภายหลังแล้วกันนะให้ดูไฮไลท์มันจะมีโหมดเขาเรียกว่า portrait นะครับสำหรับกล้องหน้าถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นกล้องหน้าเลนส์คู่นะครับกล้องหน้าเดียวก็จริงแต่ว่าตัวซอฟต์แวร์เขาฉลาดมากเนี่ยก็จะเบลอฉากหลังให้นะฮะอันนี้สวยเลยนะครับแล้วก็ความเนียนความสมูทเนี่ยของขอบของอะไรผมว่าทำได้ดีนะฮะเดี๋ยวเทียบกับภาพปกตินะครับอันนี้ก็เป็นโหมดธรรมดานะดูฉากหลังก็ยังเห็นชัดนะครับก็ชัดตามปกติของมันนะฮะแต่ถ้าเราเปิดใช้โหมด portrait ปุ๊บมันก็จะละลายฉากหลังให้เราอัตโนมัตินะครับแบบนี้ดูเนียนเลยเหมือนใช้กล้องใหญ่ถ่ายเลยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ค่า f ของเขาเนี่ยให้ค่ารูรับแสงมากว้างนะครับ f 1.6 เนี่ยเวลาที่เราไปถ่ายในที่แสงน้อยนะฮะเข้าไปครับโอเคอย่างนี้คือในที่แสงน้อยนะครับมันก็ยังเก็บดีเทลมาให้แบบได้ดีมากนะครับมันไม่หายไปไม่เป็นวุ้นแล้วก็ noise นะครับการจัดการ noise ก็ถือว่าดีนะฮะเดี๋ยวให้ดูภาพกลางคืนอีกนึงอันนี้ผมใช้แบบเปิดแฟลชนะครับมาดูแบบไม่เปิดแฟลชนะฮะอันนี้ที่แสงน้อยคือยังเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากครับแล้วก็ noise ก็น้อยนะแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยก็ว่าได้นะฮะทำได้ดีมากครับกล้องของMate 10 Pro เนี่ยพัฒนาขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับผมว่ามันนอกจากความฉลาดแล้วเนี่ยตัวฮาร์ดแวร์มันก็ดีอยู่แล้วนะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับส่วนกล้องหน้านะฮะมันก็จะมีโหมด Portrait เหมือนกันละลายฉากหลังได้แล้วก็ไอตัว Portrait เนี่ยสามารถที่จะใส่นะครับ Beauty ได้นะอยากถ่ายออกมาแล้วละลายหลังไม่พอเอาหน้าสวยอีกก็ได้อีกเหมือนกันนะครับในโหมดของ perfect selfie นะฮะอันนี้มันจะเหมือนเป็นโปรไฟล์อย่างหนึ่งนะครับการใช้งานครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เราถ่ายนะครับหน้าตรงหน้าเอียงข้างนะครับแล้วก็ก้มหน้านะครับจากนั้นเนี่ยมันจะบันทึกไว้นะครับมันจะประมวลผลให้เราว่าควรจะใส่ค่าที่เท่าไหร่อย่างพวกผิวเรียบเนียนสว่างขึ้นตาโตนะครับตากระจ่างหน้าเรียวอะไรพวกนี้แล้วตัวนี้เราก็มาปรับเพิ่มลดได้อีกต่างหากนะฮะแล้วก็บันทึกไว้นะครับอันนี้มันจะเป็นการบันทึกไว้นะครับเหมือนเป็นโปรไฟล์ชนิดหนึ่งนะฮะเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็เปิดโหมด perfect selfie ไว้นะครับเวลาเราไปถ่ายในที่ต่างๆเนี่ยมันก็จะให้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนเดิมนะฮะอธิบายง่ายๆโอเคครับคราวนี้นะฮะมาถึงอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือในเรื่องของ Duo นะครับ LTE นะฮะสามารถที่จะสแตนด์บาย 4G ได้พร้อมกัน2ซิมนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมเปิด Wi-Fi ไว้ปิดก่อนโอเคนะครับสแตนด์บาย 4G ได้2ซิมแล้วก็เป็น Duo VoLTE ด้วยนะครับผมให้ดูตรงนี้นะฮะมันจะขึ้นเป็นVoLTE นะฮะทั้ง2ซิมเลยนะครับตัวนี้นะครับมันรองรับ 4.5G นะฮะแล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ย
อยู่ที่ดาวน์โหลดนะฮะ1.2 กิกะบิต per sec นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะฮะที่ทำความเร็วได้สูงขนาดนี้นะครับระดับกิกะบิตนะฮะในเมืองไทยก็น่าจะยังไม่มีนะครับน่าจะเป็น Huawei Mate 10 Pro รุ่นแรกนะครับที่ทำความเร็วได้ขนาดนี้นะฮะแต่ว่าต่อไปก็คงจะมีทุกค่ายแหละนะครับในส่วนของ GPS เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะฮะโอเคครับจะเห็นว่ามันจับสัญญาณ GPS ได้เร็วมากๆนะครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ Geo Enchanted นะครับ GPS เทคโนโลยีจากทางค่าย Huawei นะครับซึ่งทาง Huawei เขาเคลมว่ามันสามารถรับสัญญาณได้ดีแม้เราจะอยู่ในที่มุมอับนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ทางด่วนนะครับในอุโมงค์หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะครับตัว Mate 10 Pro ก็ยังสามารถที่จะจับสัญญาณ GPS แล้วก็มีความแม่นยำที่ไม่ต่างไปจากการใช้งานในสถานที่ปกตินะครับในแบบที่รับสัญญาณได้ดีอยู่แล้วนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ทาง Huawei เขาชูออกมาเป็นจุดขายนะครับคราวนี้ก็มาต่อกันอีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า Huawei เขาภูมิใจนำเสนอมากนะครับก็คือ PC Mode นั่นเองนะใช้งาน Huawei นะครับต่อออกจอมอนิเตอร์หรือว่าจอทีวีด้วยสายเพียงเส้นเดียวนะครับก็คือตัวนี้นะฮะ Type C to HDMI หรือว่า DVI ก็รองรับนะครับ VGA ก็รองรับนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะไปต่อออกไปยัง device อะไรเท่านั้นเองนะครับเจ้าตัวนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะฮะทำคลิปรีวิวแยกไปต่างหากนะครับเข้าไปดูได้ที่ PDA Mobis Channel นะครับการใช้งานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเมื่อเทียบกับค่ายคู่แข่งเนี่ยของทาง Huawei ทำได้ดีตรงที่ว่าไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมราคาแพงๆเจ้าตัวนี้มันราคาไม่กี่ร้อยเองนะฮะ300-400นะครับก็ใช้งานได้แล้วนะครับไม่ต้องเสียเงินเยอะงบไม่บานปลายแล้วก็ใช้งานง่ายนะเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยไม่ต้องตั้งค่าไม่ต้องเซตอัพอย่างใดนะครับเข้าไปดูรีวิวกันได้นะครับตัวนี้ผมทำแยกไปต่างหากนะฮะโอเคครับพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่บ้างนะฮะมาพร้อมกับความจุ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ตามที่บอกไปครับเทคโนโลยี AI เนี่ยก็เข้ามาดูตรงนี้ด้วยนะฮะก็ทำให้มันมีระบบการจัดสรรพลังงานที่ชาญฉลาดขึ้นกว่าเดิมนะครับมาพร้อมกับฟีเจอร์ชาร์จไวนะฮะซูเปอร์ชาร์จก็เป็นเทคโนโลยีของทางค่าย Huawei เขานะฮะใช้เวลาชาร์จ30 นาทีสามารถใช้งานได้ทั้งวันเลยนะครับโอเคคราวนี้เราก็มาต่อกันอีกหนึ่งโหมดที่ฉลาดมากๆนะครับก็คือแปลภาษานะครับ Translator นะเป็นความร่วมมือของ Huawei กับ Microsoft นะครับมันไม่ใช่ว่าแค่แปลพิมพ์แล้วก็แปลได้อย่างเดียวหรือรับคำสั่งเสียงได้อย่างเดียวแต่ว่ารองรับรูปถ่ายแปลจากรูปถ่ายได้ด้วยแล้วก็มันมีความเจ๋งตรงที่ไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะใช้แบบออฟไลน์ได้นั่นเองเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะลองแปลจากภาษาจีนดูนะครับเรียบร้อยฮะก็ถือว่าแปลได้ค่อนข้างเร็วนะฮะส่วนจะแม่นยำหรือเปล่านี้คงต้องรอการพัฒนาอีกสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อาจจะมีแบบแปลไม่เป็นประโยคบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันมีข้อดีคือมันไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตครับสามารถแปลแบบออฟไลน์ได้เลยนะฮะรองรับถึง50 ภาษานะครับเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งคราวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะอาจจะไม่เป็นรูปประโยคที่ถูกต้องมากนักนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในภาพรวมๆนะครับโอเคมาถึงไฮไลท์หลักสุดท้ายนะครับของตัว Huawei Mate 10 Pro นะครับก็คือระบบเสียงนั่นเองนะฮะตามที่บอกไปคือเขามีเทคโนโลยี AI นะครับตรงนี้มันก็ทำให้เกิดฟังก์ชันที่เรียกว่า Huawei Easy Talk นะครับตัวเครื่องจะจดจำเสียงนะครับแล้วก็เรียนรู้ว่าเนี่ยเป็นเสียงของเจ้าของเครื่องนะเวลาที่เราเอาไปใช้งานที่สถานที่มีเสียงดังมากๆเนี่ยมันจะตัดเสียงรบกวนภายนอกให้เราโดยอัตโนมัติแล้วก็เร่งเสียงของเราให้ดังขึ้นนะครับทำให้ปลายสายเนี่ยได้ยินเราชัดเจนแม้ว่าเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวนมากๆก็ตามทีนะครับโอเคนอกจากนี้ยังรองรับ Hi-Res Audio ด้วยนะครับแล้วก็ในการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับในการเชื่อมต่อแบบไวเลสเนี่ยก็ยังรับฟีเจอร์ aptX นะครับ aptX HD แล้วก็ LDAC HD ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับจุดขายหลักของทางค่าย Huawei เขานะฮะโอเคครับก็ถึงบทสรุปกันแล้วนะฮะตามที่บอกไปนะฮะจุดขายใหญ่เลยเรื่องแรกคือเรื่องของ AI นะครับที่ตัวชิปเซ็ตเขาเนี่ยมันมีเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามานะครับทำให้การใช้งานในภาพรวมๆเนี่ยมันมีความสะดวกสบายแล้วก็ดูมันจะเน้น
นะครับไม่ใช่แค่เรื่อง performance อย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันจะส่งผลนะครับทั้งเรื่องกล้องนะทั้งเรื่องแบตเตอรี่นะครับระบบเสียงอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดขายเลยนะฮะซึ่งปีหน้าเนี่ยเราจะเห็นสมาร์ทโฟนเนี่ยจะมาเน้นในเรื่องของ AI กันมากขึ้นนะครับก็คือปีหน้าจะมีการแข่งไอ้พวกนี้แหละขึ้นมานะครับสำหรับจุดขายต่อไปนะก็คือเรื่องจอแสดงผลนะครับจอแบบ Full View Display นะฮะแล้วก็เป็นจอ OLED นะครับที่ให้สีสันความสว่างสดใสดีนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาพร้อมกับความละเอียดระดับ 2K หรือว่า 4K นะฮะแต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ตัวจอจริงๆเนี่ยเขาให้คอนทราสต์ที่ดีนะครับสีสันความสว่างสดใสเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นจอ Full HD Plus ก็ตามแต่ส่วนหนึ่งคือมันช่วยประหยัดพลังงานนะครับคือจอมันไม่ได้แบบละเอียดมากนะฮะแต่ว่าเราใช้งานบนสมาร์ทโฟน5 นิ้วนะครับ6นิ้วเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความละเอียดของจอที่เป็น Full HD อะไรพวกนี้นะครับถ้าพวก 2K 4K น่าจะเหมาะกับการใช้งานเฉพาะทางหรือว่าเป็นแบบจอใหญ่ๆมากๆนะฮะอย่าง8นิ้วขึ้นไปอะไรพวกนี้น่าจะเห็นผลนะครับโอเคแล้วก็เรื่องกล้องนะครับก็ดีขึ้นแบบพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับกล้องหลังนะก็มาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ที่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับได้ค่า f 1.6 นะสว่างแล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีนะครับระบบกันสั่นทำงานได้ดีกล้องหน้าก็จะมีโหมด Portrait ที่ฉลาดนะฮะแล้วก็ให้คุณภาพที่ผมว่าตอบโจทย์คนที่ชอบเซลฟี่ได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นนะฮะแล้วก็เรื่องของ PC Mode นะต่อออกจอมอนิเตอร์หรือว่าทีวีได้เลยนะครับโดยที่เรางบประมาณไม่บานปลายแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มันใช้งานง่ายนะครับมีความสะดวกนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นจุดขายหลักๆนะครับของตัว Huawei นะฮะวัสดุดีงานประกอบดีนะครับกล้องแบบสุดยอดมากนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัว AI นะครับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันก็ส่งผลในแง่ของ performance โดยรวมของตัวเครื่องนะครับสำหรับ Huawei Mate 10 Pro นะฮะตอนนี้ก็เปิด Pre-order แล้วนะฮะแล้วก็พร้อมวางจำหน่ายในช่วงประมาณต้นเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะราคา 27,900 บาทนะครับก็ถือว่าไม่แรงนะครับเมื่อเทียบกับฟีเจอร์แล้วก็ความเป็นเรือธงแล้วก็เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดนะครับเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับตัว Huawei Mate 10 Pro นะครับวันนี้ก็ไม่ได้ลงพวกดีเทลนะครับพวกรายละเอียดสเปคนู่นนี่นั่นนะฮะตรงนี้หาอ่านได้ง่ายนะครับแล้วก็ผมจะเน้นในเรื่องของฟีเจอร์ที่เป็นจุดขายจริงๆนะวันนี้ก็มาบอกเล่าแล้วกันนะครับให้ได้อ่านกันนะฮะเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามรับชมฟูลรีวิวฉบับเต็มกันได้นะครับเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ